พยายามรู้สึกตัวนะนั่งอยู่รู้สึกตัวหายใจอยู่รู้สึกตัวฝึกรู้สึกตัวให้ได้ในทุกอิริยาบถเดินอยู่ก็เดินรู้สึกตัวอย่าเดินเลื่อยเปื่อยนั่งก็อย่านั่งคิดโน่นคิดนี่นะรู้สึกตัวเองจะนอนก็นอนรู้สึกตัวไปเห็นร่างกายมันนอนมันจะพลิกซ้ายพลิกขวาคอยรู้สึกไปเรื่อยๆการที่เราคอยรู้สึกร่างกายจิตใจของตัวเองสม่ำเสมอนะเป็นสุดยอดของการปฏิบัตินะสุดยอดของการปฏิบัติไม่ใช่นั่งสมาธิได้นานๆลืมโลกเห็นโน้นเห็นนี่เห็นโน้นเห็นนี่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเห็นกายเห็นใจของตัวเองถึงจะเป็นทางไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นงานนี้ต้องดูด้วยตัวเองใครมาช่วยแทนเราไม่ได้เวลานั่งอยู่นะฝึกให้เป็นนิสัยเลยเวลาเราว่างๆไม่ทำงานต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยพยายามรู้สึกตัวไปความรู้สึกตัวเป็นจุดตั้งต้นสำคัญของการปฏิบัติเพื่อลบล้างกิเลสรู้สึกตัวไม่ได้ก็จมอยู่กับกิเลสนั่งอยู่เห็นนะร่างกายมันนั่งไม่ใจล่องลอยไปที่อื่นแล้วก็ไม่ได้นั่งบังคับร่างกายบังคับจิตใจรู้ร่างกายไปด้วยใจธรรมดาธรรมดาธรรมะคือธรรมดาความทุกข์มันเกิดจากความต้องการที่จะไม่ธรรมดาอย่างธรรมดาของร่างกายต้องแก่อยากไม่แก่มันก็ทุกข์นะธรรมดาของร่างกายต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอยากให้มันไม่เจ็บไข้ก็ทุกข์ธรรมดาร่างกายต้องตายอยากให้มันไม่ตายเราก็ทุกข์จิตใจเราก็ต้องกระทบอารมณ์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างจะเลือกเอาแต่อารมณ์ที่ดีมันก็ทำไม่ได้จะห้ามกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีมันก็ทำไม่ได้ถ้าเราฝึกเรื่อยๆนะอย่างจิตใจเราบางทีบางคนอกหักเนี้ยร่างกายเราก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรข้าวก็มีกินบ้านก็มีอยู่สุขสบายเหมือนเดิมแต่พลัดพรากจากคนที่เรารักก็ทุกข์เพราะว่ายอมรับความจริงไม่ได้ว่าทุกคนที่เจอกันเนี่ยถึงจุดหนึ่งต้องพลัดพรากจากกันเสมอไม่มีใครหนีรอดได้ไม่จากเป็นก็จากตายเนี่ยถ้าเรายอมรับได้นะวันที่คนที่เรารักพลัดพรากไปอาจจะตายไปหรือว่าไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยเรายอมรับความจริงได้การพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะมันเป็นทุกข์นะแล้วแต่ว่าไม่มีใครหลีกเลี่ยงความพลัดพรากได้ใจยอมรับความจริงได้ใจก็ไม่ค่อยทุกข์นะหรือจิตใจเรายอมรับความจริงได้ว่าเราต้องกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นครั้งคราวอะไรเงี้ยไปเจอสิ่งที่ไม่ดีใจก็ไม่ดิ้นรนทุรนทุรายใจก็ไม่ทุกข์อย่างเราเจอคนที่เราเกลียดเราต้องอยู่ด้วยกันบ้านติดกันเลยหรือทำงานที่เดียวกันแล้วเกลียด
อยากให้มันหายไปจากโลกมันไม่หายเราก็ทุกข์แต่ถ้าเราวางใจถูกนะอารมณ์ที่ดีหรืออารมณ์ที่ไม่ดีนะเราก็เลือกไม่ได้กรรมมันจัดสรรให้เรานะกรรมจัดสรรกรรมดีจัดสรรมาเราก็ได้พบแต่คนที่ถูกอกถูกใจเวลากรรมไม่ดีให้ผลเราก็เจอคนที่เราไม่พอใจหรือกรรมดีให้ผลนะเราได้อยู่กับคนที่เรารักแล้วถึงวันหนึ่งกรรมชั่วให้ผลมาตัดรอนนะคนที่เรารักก็พลัดพรากไปเราเรียนรู้ความจริงของชีวิตนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมวันใดที่ยอมรับความจริงของชีวิตได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในร่างกายในจิตใจเราจะทุกข์น้อยกว่าชาวบ้านเขาถ้าฝึกดีจริงๆเราจะไม่มีความทุกข์ทางจิตใจอีกต่อไปความทุกข์ทางร่างกายนั้นหนีไม่พ้นนะขนาดพระพุทธเจ้านะวันที่จะปรินิพพานท่านอาพาธหนักถ่ายเป็นเลือดจะเดินไปปรินิพพานที่กุสินาราเดินไปแล้วก็ต้องพักระหว่างทางด้วยนะไม่มีแรงจะเดินแล้วอดทนพยายามไปพักแล้วก็มีแรงก็เดินต่อเลยนะนี่ขนาดพระพุทธเจ้านะเวลาอากุศลมันตามมาให้ผลนะมันตามมาที่ร่างกายท่านมันตามมาไม่ถึงจิตใจท่านแต่ว่ายังไงก็หนีกรรมไม่พ้นจนวันที่จะปรินิพพานอกุศลเก่ายังตามให้ผลเลยพวกเราดีวิเศษแค่ไหนคิดว่าชีวิตจะต้องมีความสุขตลอดเวลาจะต้องมีความสุขทุกวันนะความสุขจะต้องยั่งยืนเราแต่ละคนก็ทำมาทั้งความดีและความชั่วเวลากรรมดีให้ผลมาเราก็ได้กระทบอารมณ์ที่ดีกรรมชั่วให้ผลมาเราก็กระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจอย่างเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรห้ามไม่ได้ไม่มีใครเหนือกรรมนะนี่ถ้าใจเราเข้าใจความจริงของชีวิตนะชีวิตเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายชีวิตนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตนี้ลงท้ายก็ถูกความทุกข์บีบคั้นแสนสาหัสนะจนร่างกายแตกสลายอยู่ไม่ได้มันมีบทสวดมนต์อันหนึ่งนะบอกว่าเรามีความทุกข์บีบคั้นอยู่มีความทุกข์รออยู่ข้างหน้าด้วยพวกเราหนีไม่พ้นนะความทุกข์ที่รออยู่ข้างหน้านะคือวาระที่พวกเราจะตายอาจจะเจ็บมากๆอะไรเงี้ยเวลาจะตายบางคนนะใจนะหมุนจีติ้ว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 เลยคิดถึงเสียดายนะเสียดายชีวิตเสียดายทุกสิ่งทุกอย่างอะไรจะต้องพลัดพรากอะไรนะในช่วงเวลาวินาทีเดียวนะจิตคิดได้100 เรื่องพันเรื่องเลยมันเร็วมากเลยเคยมีนักปฏิบัติคนหนึ่งนะเขาได้ข่าวว่าเพื่อนในที่ทำงานของเขาถูกไฟดูดตายคนนี้เขาเป็นนักภาวนานะออกรู้ออกเห็นอะไรได้ก็สงสัยตอนที่เพื่อนเขาจะตายเนี่ยมันเป็นยังไงอาการคนนี้ถูกไฟดูดตายบ้านเป็นตึกแถว3 ชั้นหลังคามันรั่วฝนมันตกก็อยากดูว่ามันรั่วตรงไหนปีนออกไปที่กันศาสตร์พอมือแตะผนังซึ่งมันเปียกน้ำฝนนั้นไฟฟ้าแรงสูงเสาไฟมันอยู่ใกล้ๆมันดูดเอามือติดอยู่กับผนังนะตกใจช็อตที่ 1ถูกดูดที่มือยังไม่รู้ว่าอะไรนะ
ช็อตที่สองไฟดูดตกใจช็อตที่สามก็ดิ้นรนพยายามจะเอาตัวรอดดึงมือออกก็ไม่ได้นะถูกไฟดูดแล้วต่อมาก็รู้ตัวแล้วว่าจะต้องตายแล้วรอบนี้จิตก็เศร้าหมองเสียดายโธ่เรายังหนุ่มอยู่เลยต้องตายแล้วจะต้องพลัดพรากจากครอบครัวนะจากพ่อจากแม่จะต้องพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างนี่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นนะจิตมันทำงานไปตั้งหลายช็อตนะสุดท้ายก็ตายขณะที่ตายนะจิตเศร้าหมองไม่อยากตายนะอันนี้แบบนี้ก็ไม่ต้องไปดูต่อนะว่าจะไปสุคติหรือทุคติจิตเศร้าหมองทุกขติก็เป็นอันหวังได้เนี่ยเขาไม่เคยฝึกกรรมฐานถ้าเคยฝึกกรรมฐานฝนตกนี่ก็ควรจะรู้ชายคาบ้านตัวเองอยู่ใกล้เสาไฟแรงสูงไม่ควรจะออกไปยุ่งถ้าปัญญาสติปัญญาตรงนี้ไม่ทันออกไปถูกไฟโดนตกใจเห็นว่าตกใจกลัวเห็นว่ากลัวอาลัยอาวรณ์เห็นว่าอาลัยอาวรณ์ตรงที่มีสติอ่านจิตอ่านใจของตัวเองไปได้เรื่อยๆแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะตรงนั้นเป็นกุศลอย่างยิ่งนะเป็นบุญอย่างยิ่งเป็นกุศลอย่างยิ่งก็มีสติคนทั่วไปตกใจก็คือตกใจกลัวก็คือกลัวเสียดายก็คือเสียดายถ้าเราเป็นนักปฏิบัติตกใจรู้ว่าตกใจกลัวรู้ว่ากลัวนะพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดก็เป็นหน้าที่จะต้องดูแลร่างกายก็ดิ้นรนไปแต่ดิ้นรนแล้วไม่รอดใจยอมรับความจริงได้ถึงเวลาแล้วจิตไม่เศร้าหมองนะร่างกายทุกข์ไหมร่างกายทุกข์เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละแต่จิตใจไม่เศร้าหมองจิตใจไม่ทุกข์จิตใจยอมรับความจริงได้เกิดแล้วก็ต้องตายนะความตายเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครหนีได้ความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะเนี่ยที่เราฝึกกรรมฐานนะไม่ใช่ฝึกแล้วไม่ตายแต่ถ้าจะต้องตายก็ตายแบบมีสติตายแบบนักรบตายแบบลูกศิษย์มีครูนะไม่ใช่ตายเหมือนหมาเหมือนแมวตายแบบกระจอกงอกง่อยนะครูบาอาจารย์แต่ก่อนนะท่านเคยสอนนะให้เราภาวนาไว้นะวันหนึ่งเราจะเจอสงครามใหญ่สงครามใหญ่ที่ท่านพูดถึงไม่ใช่สงครามโลกสงครามโลกยังไม่ใช่สงครามใหญ่ถ้าสงครามโลกนะเราก็อาจจะมีชีวิตรอดได้แต่สงครามใหญ่ที่ท่านนี่คือสงครามที่สู้กับมรณะภัยสู้กับความตายวันหนึ่งเราทุกคนต้องเจอสงครามครั้งนี้ใครจะแพ้ชนะร่างกายเราพ่ายแพ้แน่นอนถึงวาระจะแตกดับแต่จิตใจจะแพ้หรือจะชนะอยู่ที่การฝึกปรือของเราทำอะไรไม่ได้นะยังภาวนาไม่เป็นมีโอกาสสร้างคุณงามความดีอะไรก็ทำไปตั้งอกตั้งใจรักษาศีล5 ข้อให้ดีถ้าเรานั่งสมาธิไม่เป็นจิตไม่รวมนั่งแล้วไม่เคยสงบเลยเจริญปัญญาก็ไม่เป็นไม่เคยเห็นไตรลักษณ์เลยแค่เรารักษาศีลให้ดีแค่นี้มีประโยชน์มหาศาลนะสมัยพุทธกาลก็มีพระองค์หนึ่งท่านบวชในยุคของพระพุทธเจ้ายังอยู่เลยแล้วพรรคพวกเพื่อนฝูงรุ่นเดียวกันนั้นเขาก็เป็นพระอรหันต์บ้างพระอนาคาบ้างอะไรของท่านนะกระทั่งจิตจะรวมเป็นสมาธิสักครั้งหนึ่งยังไม่เป็นเลยท่านก็เสียใจมากเลยนะ
วันหนึ่งท่านก็ยืนพิงผนังกุฏิพิงฝากุฏิเอามีดโกนปาดคอตัวเองเลยมันโง่นักมันชั่วนักอย่าอยู่เลยกินข้าวชาวบ้านเปลืองเปล่าๆเป็นพระไม่ได้เรื่องได้ราวพอถ้ามีดโกนปาดคอตัวเองนะแล้วท่านก็คิดเสียใจว่าเรามาบวชในศาสนาของท่านผู้ประเสริฐเลิศโลกอย่างนี้เรายังเอาดีไม่ได้เลยน่าเสียใจเสร็จแล้วท่านก็เกิดเฉลียวใจเราไม่ได้อะไรเลยเหรอไม่ใช่เนี่ยตลอดตั้งแต่บวชมาเนี่ยเรารักษาศีลอย่างงดงามนะตัวเองยังตำหนิตัวเองไม่ได้เลยว่าศีลด่างพร้อยเพื่อนนักบวชด้วยกันก็เรียกเพื่อนสหธรรมิกก็ติเตียนท่านไม่ได้ไม่เคยมีองค์ไหนติเตียนเลยว่าศีลท่านไม่ดีพระพุทธเจ้าเห็นท่านก็ไม่เคยติเตียนว่าศีลของท่านด่างพร้อยเพราะท่านคิดถึงว่าโอ้ตลอดเวลาที่บวชมาเนี่ยนะไม่เคยเสียศีลเลยนะอันนี้มันคือศีลานุสตินะพอพิจารณาลงไปถึงศีลอันดีที่เราได้รักษาไว้แล้วจิตท่านก็มีความสุขอิ่มเอิบขึ้นมาจิตท่านก็รวมมีสมาธิขึ้นมาเพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิพอจิตท่านมีสมาธินะท่านยืนอยู่เนี่ยกำลังจะตายแล้วท่านก็เห็นร่างกายนะมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเพราะจิตทรงสมาธิขันธ์มันแยกนะขันธ์มันแยกเราก็จะเห็นเลยร่างกายไม่ใช่เรานะจิตใจนี้มันก็ไม่มีอะไรเป็นแค่ธาตุรู้เท่านั้นเองแล้วชีวิตท่านก็แตกดับลงตรงนั้นนะพร้อมๆกับการบรรลุพระอรหันต์พวกพระมาเจอศพท่านก็รีบไปถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์นี้ฆ่าตัวตายตอนนี้ตกนรกอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์นี้ไม่ตกนรกนะพระองค์นี้ไม่เกิดอีกต่อไปแล้วพวกภิกษุทั้งหลายก็สงสัยฆ่าตัวตายอย่างนี้ทำไมไม่ตกนรกบาปมากบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เลยแจกแจงให้ฟังท่านดำเนินจิตอย่างนี้นะท่านคิดถึงศีลของท่านแล้วตอนจิตมีสมาธิขึ้นมาเนี่ยท่านก็เห็นร่างกายมันจะตายจิตเป็นคนดูเห็นร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษนะก็ปล่อยวางร่างกายได้จิตที่เป็นคนรู้คนดูก็ไม่มีอะไรแค่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์เท่านั้นท่านก็ไม่ยึดจิตด้วยไม่ยึดกายไม่ยึดจิตจิตดับลงไปไม่มีจิตอีกดวงหนึ่งนะที่จะหยั่งลงไปในภพใหม่คือไม่มีจิตที่เรียกว่าปฏิสนธิจิตปฏิสนธิวิญญาณก็ไม่มีการเกิดใหม่จิตไม่หยั่งลงไปในอารมณ์ใดๆพวกเราภาวนาไปเรื่อยๆนะเราสังเกตจิตใจของเราให้ดีจิตใจเราจะเกาะเกี่ยวอยู่กับอารมณ์ตลอดเวลาเดี๋ยวก็จับในความคิดของตัวเองหลงไปอยู่ในโลกของความคิดเดี๋ยวก็หลงไปดูรูปอารมณ์ทางตาเห็นรูปอะไรแล้วใจก็ไปเกาะอยู่ที่รูปนั้นได้ยินเสียงจิตใจก็ไปเกาะอยู่กับเสียงได้กลิ่นจิตก็ไปเกาะที่กลิ่นได้รสจิตก็ไปเกาะอยู่ที่รสได้สัมผัสทางร่างกายจิตก็ไปเกาะอยู่กับสิ่งที่มาสัมผัสคิดนึกทางใจจิตก็ไปเกาะอยู่กับเรื่องราวที่คิดนึกเนี่ยธรรมชาติของจิตที่มันได้รับการอบรมไม่เพียงพอนะมันจะออกไปเกาะอารมณ์ภายนอกเสมออารมณ์ภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะเป็นอารมณ์ข้างนอกพระอรหันต์นั้นจิตท่านไม่ไหลไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ใดๆนะ
พอจิตไม่มีที่ตั้งไม่มีที่เกาะที่เกี่ยวอะไรจิตว่างความเกิดใหม่ไม่มีเพราะไม่สามารถเกิดได้แล้วจิตมันไม่ไปเกาะไปเกี่ยวในอารมณ์กรรมฐานใดๆทั้งสิ้นอย่างถ้าภาวนาแล้วนึกว่าเป็นพระอรหันต์หรืออย่างนี้วิธีสังเกตนะก็คือจิตมันยังไปเกาะอารมณ์ไหมยังไปเกี่ยวไปเกาะไปแช่ในอารมณ์หรือเปล่าแล้วถ้าจิตบอกว่าจิตไม่เกาะอารมณ์เลยไม่เกาะรูปไม่เกาะเสียงไม่เกาะกลิ่นไม่เกาะรสไม่เกาะสิ่งที่สัมผัสร่างกายเนี่ยบอกตอนนี้จิตว่างนะก็ต้องไปสังเกตให้ดีนะมันไปเกาะนามธรรมหรือเปล่าเช่นไปเกาะความว่างไปเกาะอยู่ที่จิตอะไรเงี้ยไปเกาะความไม่มีอะไรนะหรือว่าใจมันเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วก็เลยไม่ได้ไปเกาะอะไรจริงๆเกาะอะไรก็แอบไปเกาะความว่างแอบไปเกาะอยู่ที่จิตแอบไปเกาะอยู่ที่ความไม่มีอะไรนะแล้วก็เคลิ้มลงไปไม่ค่อยจะรู้ตัวเนี่ยจิตมันยังหลงอยู่นะถ้าอย่างนี้ก็ไปเกิดในพรหมโลกไปเป็นอรูปพรหมสภาวะจิตที่คล้ายนิพพานมากที่สุดนั้นเป็นจิตชนิดหนึ่งนะเป็นจิตที่ไม่เกาะอะไรเลยเป็นเรียกอากินจัญญายตนะตัวเนี้ยจะมีสภาวะคล้ายนิพพานมากเลยแต่ต่างกับนิพพานตรงที่ยังเกิดดับอยู่นะยังหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมีการเข้ามีการออกอยู่นะวันนี้ต้องมีคนภาวนาแบบสุดๆมาฟังเทศน์ไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะอยู่ข้างนอกรู้สึกตัวนะเรียนรู้ความจริงของร่างกายไปร่างกายนี้ไม่เที่ยงนะหายใจออกแล้วก็ต้องหายใจเข้าหายใจเข้าแล้วก็ต้องหายใจออกร่างกายนี้ไม่เที่ยงนั่งอยู่นานก็ไม่ได้นะก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถลุกขึ้นยืนลุกขึ้นเดินหรือนั่งมากลุกลงไปนอนอะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนอิริยาบถไม่เที่ยงรูปนั่งก็ไม่เที่ยงรูปยืนรูปเดินรูปนอนก็ไม่เที่ยงดูไปด้วยเห็นแต่ของไม่เที่ยงรูปหายใจออกไม่เที่ยงรูปหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงนะบางทีเราก็เคลื่อนไหวกระดุกกระดิกเนี้ยรูปที่เคลื่อนไหวก็ไม่เที่ยงรูปที่หยุดนิ่งก็ไม่เที่ยงดูไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดมากนะรู้สึกลงไปในร่างกายเห็นแต่ความไม่เที่ยงของร่างกายหรือบางคนได้เห็นลึกลงไปอีกนี่อีกชั้นหนึ่งให้ร่างกายนี้ทำไมต้องหายใจออกหายใจเข้าทำไมต้องเปลี่ยนอิริยาบถทำไมต้องเคลื่อนไหวต้องหยุดนิ่งเพราะร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาหายใจออกเรื่อยๆก็ทุกข์หายใจเข้าเรื่อยๆก็ทุกข์นั่งนานๆก็ทุกข์เดินนานๆก็ทุกข์ยืนนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์ร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาบางทีก็ต้องเคลื่อนไหวนั่งอยู่แล้วมันคันนะก็ต้องไปเกาทำไมต้องเกาแก้ทุกข์แก้คันที่นั่งอยู่แข้งขาปวดเราก็ไปขยำนะนวดขาอะไรทำไมต้องเคลื่อนไหวเพราะว่ามันทุกข์เราเคลื่อนไหวเพื่อจะแก้ทุกข์เนี่ยดูในร่างกายนะเห็นไม่เที่ยงเห็นเป็นทุกข์ดูลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งมันเป็นอนัตตามันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุมีธาตุดินน้ำไฟลมมาประชุมกันนะด้วยกำลังของกรรมมารวมตัวกันขึ้นมาเป็นรูปร่างอย่างเนี้ยแล้วก็มีจิตมีวิญญาณครอบครองก็มีชีวิตขึ้นมาเวลาเราจะตายนะจิตมันก็ดับลงไปก่อนพอจิตดับนะร่างกายก็ถือว่าไม่มีชีวิตแล้ว
ทันทีที่จิตดับลงไปนะเกิดเรียกจุติจิตจิตมันหลุดออกจากภพนี้แล้วเราตายพอตายนะธาตุดินน้ำไฟลมก็จะดับเป็นลำดับคนไทยจะชินกับคำว่าดินน้ำลมไฟแต่ในคัมภีร์จะใช้ดินน้ำไฟลมไม่ใช่ดินน้ำลมไฟตอนเราเกิดนะธาตุดินของแม่มีอยู่ธาตุน้ำของพ่อรวมเข้าไปนะเกิดพลังงานพลังของชีวิตคือธาตุไฟแล้วก็อาศัยธาตุลมผ่านทางสายสะดือของแม่นะทางสายสะดือของเราแหละไม่ใช่ของแม่ทางรกพอหลุดออกมานะก็มาหายใจด้วยตัวเองเวลาเราจะตายนะมันกลับข้างไม่ใช่ดินน้ำไฟลมนะแต่ลมดับไฟดับน้ำดับดินดับกลับข้างกันทันทีที่ตายลมหายใจระงับแล้วธาตุลมดับพอธาตุลมดับธาตุไฟในตัวเราก็ดับมันจะค่อยๆดับนะมันจะความร้อนเนี่ยค่อยหายไปมันจะเริ่มเย็นมาจากปลายเท้าขึ้นมาเย็นส่วนที่เป็นอยู่ตอนปลายกันค่อยๆเย็นขึ้นมาความเย็นขึ้นมาเยอะๆสุดท้ายก็ตัวก็เย็นธาตุไฟดับธาตุน้ำก็แยกตัวออกไปน้ำเหลืองไหลอะไรนะที่ปัสสาวะราดเลยก็มีนะคนตายเนี่ยธาตุน้ำก็แยกตัวออกไปสุดท้ายก็เหลือแต่ธาตุดินเหลือธาตุดินแห้งๆอยู่น้ำระเหยไปหมดแล้วเนี่ยร่างกายไม่มีอะไรร่างกายก็เป็นวัตถุธาตุที่มีจิตเข้ามาครอบครองถึงวาระที่จิตพลากออกไปแล้วไม่มาครอบครองธาตุต่างๆก็แยกตัวออกไปเพราะงั้นร่างกายจริงๆก็เป็นแค่วัตถุธาตุเอาเข้าจริงไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวเราตัวเขาธาตุทั้งหลายเป็นสมบัติของโลกมันมีมาก่อนเราจะเกิดซะอีกใช่ไหมธาตุต่างๆที่มารวมกันเป็นตัวเรานี่มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วดินมันก็มีมาก่อนแล้วใช่ไหมน้ำมันก็มีมาก่อนแล้วลมไฟมันก็มีมาก่อนแล้วเราก็แค่ยืมธาตุของธรรมชาติมาใช้ไปประมวลเอาธาตุของธรรมชาติมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะด้วยกำลังของกรรมมีชนกกรรมนะให้ผลทำให้เราเกิดขึ้นมาอย่างนี้มีร่างกายแล้วก็มีจิตวิญญาณคลองอยู่เนี่ยเรามีสติเรียนรู้ร่างกายไปเรื่อยๆเห็นร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเป็นแค่วัตถุธาตุที่เรายืมของโลกมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้โลกสิ่งที่เป็นร่างกายของเราวันนี้วันข้างหน้าอาจจะไปเป็นร่างกายของหนอนเป็นร่างกายของต้นไม้นะต้นไม้ก็กินเราเข้าไปเป็นสารอาหารหรือไปเป็นถนนให้คนเดินกลายเป็นดินเป็นอะไรไปบางทีก็ไปอยู่ในน้ำทะเลอะไรเงี้ยอยู่ในแม่น้ำกระจายไปลมหายใจที่เราหายใจเนี่ยมันคนอื่นมันก็เอามาหายใจมาก่อนเราแล้วเราก็แค่ยืมลมหายใจเอามาใช้ลมที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้เลยนะคนอื่นหายใจมาก่อนหรือเปล่าม้ามันหายใจมาก่อนหรือเปล่านะเลยลมมันเนี้ยเนี่ยธาตุมันหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะเห็นแล้วก็ควรสลดสังเวชไม่น่ายึดถืออะไรไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรยืมเข้ามาใช้ไม่ใช่ของสะอาดหมดจดด้วย
ถึงวันหนึ่งก็ต้องคืนเจ้าของคืนให้โลกไปส่วนจิตใจนั้นก็เกิดดับหมุนเวียนไปตามกรรมมีกรรมชักพาไปตายด้วยจิตที่เศร้าหมองก็พาไปสู่ภพที่ไม่ดีไปทุกขตินะตายไปมีบุญหนุนส่งจิตใจเบิกบานแจ่มใสก็มีสุขติเป็นที่ไปงั้นเราอยู่กับโลกนี้เราอยู่ชั่วคราวอย่าหลงโลกนักเลยอยู่ชั่วคราวอาศัยเขาอยู่วันหนึ่งเจ้าของก็ทวงคืนนะตอนจะทวงคืนธรรมชาติก็สอนบทเรียนให้เรานะทุกข์นะวันที่จะตายร่างกายจะแตกจะดับความทุกข์มันก็ประดังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะถึงจุดหนึ่งที่ร่างกายมันทนไม่ไหวจิตมันตัดความรับรู้ทางกายออกไปแล้วเหลือกระบวนการทำงานทางใจแล้วคราวนี้กายนี้ถูกทิ้งไปก่อนเลยจิตมันไม่เอาแล้วหรือเป็นการกระบวนการที่มันทำงานทางใจแล้วมันจะไปสร้างภพใหม่หรือเปล่าดูแล้วก็น่าสลดสังเวชนะพวกเราต้องตายแล้วตายอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกแต่เจ็บแล้วไม่จำเพราะจำไม่ได้เราแต่ละคนผ่านความตายมามากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนนะแต่เราไม่เข็ดเพราะเราลืมเราจำไม่ได้เนี่ยบางคนเขาภาวนาเขาระลึกชาติได้นะก็มีข้อดีนะเขาก็เห็นนะเกิดที่ไรก็มีแต่ความทุกข์ทุกทีแหละไม่ใช่ของดีของวิเศษเคยมีฆราวาสคนหนึ่งนะเขาสงสัยว่าในกลับเนี้ยเขาเคยเกิดเป็นคนกี่ครั้งกำเนิดจิตนั่งสมาธิไปปุ๊บก็เห็นหัวกะโหลกนะกองใหญ่เบ้อเริ่มเลยกองเบ้อเริ่มเลยใหญ่ขนาดตึก5 ชั้นนี่ไม่นับว่าไปเกิดเป็นสัตว์อย่างอื่นนะเฉพาะเกิดเป็นคนนะแล้วเอาเฉพาะหัวเนี่ยใหญ่ๆเท่ากับตึก5 ชั้นเลยนะเยอะแยะเลยกว้างๆนะมีฐานกว้างๆเยอะแยะเวียนว่ายตายเกิดอยู่งั้นครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะคือหลวงพ่อกิ่มท่านก็เคยเล่าท่านเคยถามท่านนะหลวงพ่อทำไมหลวงพ่อมาบวชเนี่ยหลวงพ่อถามท่านนะทำไมหลวงพ่อมาบวชแล้วไม่คิดจะสึกเลยท่านบอกท่านเห็นทุกข์อะไรหลวงพ่อท่านบอกท่านนั่งสมาธิแล้วระลึกชาติได้ท่านเคยเกิดเป็นวัวนะเจ้าของเป็นฤดูแล้งร้อนเจ้าของจะไปธุระก็เอาท่านไปอยู่ในท้องนากะว่าไปธุระเดี๋ยวแหละเอาไม้หลักมาตอกลงไปนะเอาเชือกล่ามคอท่านผูกไว้กับไม้ท่านก็เดินสบายใจอยู่รอบๆเพราะว่ามันยังสบายตอนเช้าน้ำก็ยังไม่ได้กินนะหญ้าก็ยังไม่ได้กินรู้ว่าเจ้าของไปธุระแป๊บเดียวจะมาปรากฏเจ้าของมีธุระติดลมไม่ยอมกลับมาท่านบอกว่าท่านเนี่ยทั้งร้อนทั้งกระหายน้ำนะทรมานมากเลยพอเห็นคนเดินมาไม่ใช่เจ้าของเห็นคนเดินมาก็ดีใจนะกระโดดโลดเต้นขึ้นมาขยับคิดว่าเขาจะพาไปกินน้ำปรากฏว่าคนเขาก็ตกใจบอกเฮ้ยวัวตัวนี้บ้าไปแล้วน้ำลายฟองออกน้ำลายเหนียวยืดนะเขายิ่งหนีไปเลยเขาไม่มาช่วยไม่ท่านบอกท่านทรมานอยู่จนเย็นเลยนะเจ้าของถึงมาเอาพาไปกินน้ำท่านบอกเนี่ยท่านระลึกตรงนี้ได้นะท่านไม่เอาแล้วเกิดแล้วก็มีแต่ความทุกข์ก็เลยเกิดความเข็ดหลาบ
นี่พวกที่ระลึกได้เขาก็มีข้อดีเหมือนกันนะเขาเห็นนรกมีจริงสวรรค์มีจริงนะเกิดทีไรก็มีทุกทีทุกตอนสุดท้ายเราจะต้องถูกฆ่าคนที่ฆ่าเราเรียกมัจจุมานความตายฆ่าเราทุกคนเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีกำลังอยู่รีบฝึกตัวเองซะอย่ารอวันที่มัจจุราชมาเยี่ยมถึงวันนั้นช่วยตัวเองไม่ทันแล้วนะตั้งใจรักษาศีลห้าให้ดีบอกแล้วว่าถึงไม่ได้อย่างอื่นนะได้ศีลห้าที่ดีก็เอาตัวรอดแล้วตั้งใจรักษาศีลไว้ทำให้ยิ่งกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีทุกวันไหว้พระสวดมนต์การไหว้พระสวดมนต์ก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่งสวดทำนั่งสมาธิกับเขาไม่เป็นไม่เป็นไรสวดมนต์ไปเรื่อยๆสวดยาวๆไม่เป็นสวดสั้นๆก็ได้พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆได้ยินเสียงที่หลวงพ่อพูดไหมพุทโธธัมโมสังโฆไม่ใช่พุทโธธัมโมนะไม่ใช่นะอย่าไปสะกดตัวเองให้มันขาดสติให้มันเคลิ้มพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆท่องไปในใจเราหรือพุทโธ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 ไปนะทีแรกจิตเรายังฟุ้งซ่านมันก็พุทโธพุทโธพุทโธต่อมาพอจิตเราสงบนะมันจะพุทโธมันเป็นเองนะมันจะเบาๆมันจะยาวขึ้นนะแล้วมันจะเบาแล้วก็เงียบไปรัชกาลที่ 4พระจอมเกล้าท่านเป็นต้นกำเนิดวงธรรมยุทธ์นะตอนที่ท่านจะสวรรคตนะท่านมีสติสัมปชัญญะตลอดเลยนะตอนท่านป่วยหนักประชวรหนักนะท่านเรียกเจ้ากรมอารักษ์เข้ามาบอกให้ช่วยจดหน่อยช่วยจดท่านเรียกแต่งภาษาบาลีเป็นบทที่ลาพระคือแต่เดิมเนี่ยวันเข้าพรรษาอะไรเนี่ยท่านจะไปวัดคราวนี้ท่านไม่ได้ไปแล้วท่านอุตส่าห์แต่งภาษาบาลีนะท่านเก่งอ่ะเห็นไหมสติท่านดีนะภาษาท่านเพราะอยู่จนวาระสุดท้ายแล้วเสร็จแล้วท่านก็นอนแล้วก็พอนอนแล้วก็ท่านปวดฉี่ท่านก็เรียกมหาดเล็กนะเอากระโถนมาให้ท่านหน่อยบอกเอามาให้พ่อหน่อยนะเรียกลูกน้องนะเรียกมหาดเล็กนะท่านสุภาพมากเลยปัสสาวะเสร็จแล้วท่านก็ลงนอนตะแคงขวาแล้วก็บริกรรมไปเรื่อยนะพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆแล้วตอนที่ท่านใกล้จะสิ้นพระชนม์คนที่แวดล้อมอยู่ก็ได้ยินเลยนานๆท่านก็โทนะท่านไม่มีแรงจะพูดแล้วแต่จิตท่านยังไม่ได้ทิ้งพุทโธอย่างนี้สวรรคตแล้วไปไหนทุกขติหรือสุขติเห็นไหมเป็นอันหวังได้ไม่ยากหรอกอย่างบางคนพ่อแม่ตายแล้วมาถามหลวงพ่อแม่หนูตายแล้วไปไหนหลวงพ่อจะบอกว่าตอนแม่เธออยู่ไหนหลวงพ่อยังไม่รู้เลยนะแม่ตายแล้วมาถามทำไมดูเอาสิแม่เธอตายแบบไหนถ้าตายแบบมีสติหรือตายแบบไม่มีสติมันก็จะรู้ทิศทางที่จะไปนะไปทำเอานะวันนี้พูดเรื่องกายนี่แค่เรื่องกายอันเดียวนะยังไม่ได้พูดเวทนาจิตธรรมธรรมานุปัสสนาถ้าพูดเนี่ยพูดนานหลายวันนะยาวเยอะรายละเอียดมหาศาลเอาง่ายๆนะไปดูกายรู้สึกตัวไว้อย่าล่องลอยไปรู้สึกกายอย่างที่กายเป็นไปเรื่อยๆใครเป็นคนเห็นกายใจเป็นคนเห็นกายนะ
รู้สึกไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปจนเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะฝึกไปนะไม่มีใครช่วยเราได้หรอกต่อไปส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งในชีวิตประจำวันจะดูราคะโทสะที่ผ่านเข้ามาในจิตในรูปแบบนั่งสมาธิเช้าเย็นครั้งละ30 นาทีช่วงนี้จิตติดเพ่งแน่นๆที่ตาพยายามหาจุดที่ไม่เผลอไม่เพ่งสังเกตว่าจิตปกติตอนที่ยังไม่ได้นั่งสมาธิจะเบาว่องไวพร้อมจะเผลอส่วนตอนนั่งสมาธิจะมีเจตนาปฏิบัติรู้สึกแน่นๆหนักๆไม่ว่องไวขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะครับก็ถูกแล้วเนี่ยมีโลภะเจตนานะแล้วก็ไปเพ่งไปจ้องมันก็ต้องแน่นละถ้ารู้อย่างที่มันเป็นรู้ด้วยใจปกติมันก็ไม่แน่นหรอกนะที่ไปเจอมานะก็ถูกต้องแล้วล่ะแล้วทำไมปวดตาแล้วไม่หายเพราะมันไปเพ่งแล้วรู้ว่าเพ่งแล้วทำไมไม่เลิกเพ่งก็มันอยากให้เลิกเพ่งพอมีความอยากเกิดขึ้นนะจิตมันก็ยิ่งเพ่งหนักกว่าเก่าอีกหาทางแก้ไขที่จริงถ้าจิตเราไปเพ่งนะสมมติว่าเพ่งอยู่แถวเนี้ยหรือเพ่งอยู่ตัวนี้คนก็เพ่งอยู่นี่รู้ว่าเพ่งช็อตที่หนึ่งรู้ว่าเพ่งช็อตที่สองรู้ว่าไม่ชอบช็อตที่สามรู้ว่าอยากหายอยากแก้ช็อตที่สี่รู้ว่าหลงไปแก้ถ้ารู้อย่างนี้นะหายทันทีแต่ความบอบช้ำทางร่างกายยังอยู่นะอย่างถ้าเพ่งจนปวดไปหมดเนี้ยเลิกเพ่งแล้วก็ต้องปวดไปอีกช่วงหนึ่งนะต้องรับกรรมไปกรรมนี้เกิดจากโลภะอยากดีเอาไปเพ่งเอาก็ต้องทุกข์เอายุติธรรมแล้วนี่ไปดูให้ทันตรงใจที่ชอบใจที่ไม่ชอบนะตัวนี้แหละผลักดันให้เราดิ้นรนต่อเพราะงั้นเวลาสภาวะไม่ดีเกิดขึ้นอย่างจิตโกรธเงี้ยว่าทำไมไม่หายโกรธสักทีเห็นอยู่ว่าโกรธแล้วทำไมไม่หายขณะนั้นไม่ได้มีสตินะขณะนั้นกำลังมีความโกรธครั้งที่สองคือโกรธไอ้ความโกรธตัวแรกอะเกลียดมันอะไม่อยากให้มันมีอยู่ขณะนั้นจิตมีโทสะจิตไม่ได้มีสตินะถ้าจิตมีสติจริงเห็นความโกรธมันจะเห็นความโกรธมันไหลมาแล้วไหลไปนะไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะจิตมันตั้งมั่นทรงตัวอยู่มีสติอะไรแปลกปลอมเข้ามาปุ๊บก็เห็นแล้วก็มันก็ไปหมดนะสุขหรือทุกข์ผ่านมาก็ผ่านไปดีหรือชั่วผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนเรานั่งอยู่บนหอคอยแล้วเห็นทุกอย่างมันผ่านไปไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยยังไงเราก็ทุกข์เบอร์สองเคยติดทำสมาธิแบบบังคับจิตจนแน่นแป๊บหนึ่งหลายคนฟังที่หลวงพ่อเทศวันนี้แล้วเกิดรู้สึกท้อใจอ่ะให้รู้ว่าท้อนะไม่ยากงี้มั้ยยากจังเลยนะอ๋อใหม่ๆมันก็ยากทั้งนั้นแหละแค่จะจีบสาวสักคนนะจีบสาวคนแรกยากที่สุดนะคนที่50นี่ธรรมดานะเฉยๆไม่ยากแล้วการภาวนาก็เหมือนกันนะแรกๆมันก็ยากต้องทนเอาอดทนอย่าท้อแท้ใจแล้วใจก็ไม่ห้าวหาญไม่ต่อสู้ยอมแพ้แล้วก็ถึงเวลาก็ให้เข้ามาเด็ดหัวไปเป็นนักโทษประหารท้อแท้ถึงเวลาเขาก็ตัดหัวออกไปต้องสู้เบอร์สองเคยติดทำสมาธิแบบบังคับจิตจนแน่นแก้ไขตามวิธีของหลวงพ่อจนอาการดีขึ้นบ้างแต่ระหว่างวันก็ยังมีเผลอรวบจิตและเผลอบังคับจิตโดยไม่ตั้งใจจนมีอาการแน่นอีก
ในรูปแบบยังติดสมาธิแบบว่าง บางครั้งถลำไปดูแสงจนโมหะติดออกมา และเดินปัญญาในรูปแบบไม่เป็น ขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะทำไปเถอะเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดไปนะเดี๋ยวมันถูกเองแหละสิ่งที่ถูกทำไม่ได้นะเรียนจากสิ่งที่ผิดไปเรื่อยๆอย่างทีแรกเราคิดว่าการเพ่งดีเป็นการปฏิบัติตอนนี้เรารู้ว่าการเพ่งไม่มีประโยชน์เลยทำตัวเองให้ลำบากเปล่าๆนะมันก็เรียนรู้เรียนสิ่งที่ผิดไปเรื่อยๆนะจนมันไม่ผิดนั่นแหละที่ทำอยู่นะดีแล้วนะค่อยๆเรียนไปงั้นเวลามันแน่นขึ้นมาเนี่ยอยากหายแน่นรู้ว่าอยากนะรู้เข้ามาตรงนี้เลยนะถ้าจิตเป็นกลางแล้วมันสบายเลยแล้วทำไมมันชอบกลับไปเพ่งจิตมีธรรมชาติไหลไปตามความเคยชินก็มันเคยชินที่จะเพ่งอ่ะมันไม่เคยชินที่จะรู้สึกตัวเราก็ต้องมาฝึกนะทีแรกก็หลงไปเพ่งก็ช่างมันเพ่งแล้วรู้ว่าเพ่งอยากหายอยากเลิกเพ่งรู้ว่าอยากใจเป็นกลางนะต่อไปมันก็เลิกเพ่งไปเองแหละมันชินที่จะรู้สึกตัวมันชินที่จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่ความปรุงแต่งที่ผ่านมาผ่านไปโดยมันไม่เข้าไปปรุงแต่งสภาวะทั้งหลายซะเองอย่างมันเห็นว่าการเพ่งนะเป็นสภาวะที่ผ่านมานะแล้วมันไม่เข้าไปปรุงแต่งคือไม่ไปหาทางละการเพ่งมันรู้เพ่งมันก็รู้นะแล้วมันเห็นเลยว่าโอ้จิตไม่ชอบอยากแก้ไขเนี่ยรู้อย่างนี้นะจิตเป็นกลางเราก็จะเห็นการเพ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปให้รู้ทันความปรุงแต่งนะอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเองมันเพ่งก็รู้ว่าเพ่งไม่ต้องอยากหายเบอร์สามพร้อมจะต่อสู้แล้วตั้งท่าสู้หลวงพ่อเต็มที่เลยนะเบอร์สามเวลาจิตตั้งมั่นขันแยกเห็นจิตผู้รู้ก็เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่มีเราบังคับไม่ได้จะเกิดสลับกับจิตหลงจิตออกนอกจิตมีเราจิตผู้รู้เกิดครั้งหนึ่งจะอยู่ได้ไม่นานไม่เคยเกิน30 นาทีก็เยอะแล้วไม่ทราบว่าที่ปฏิบัติไม่มากพอมันเลยอยู่ไม่นานหรือไม่ต้องสนใจมันบังคับไม่ได้อยู่แล้วนานไม่นานไม่สำคัญแค่คอยดูกิเลสที่เห็นได้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆก็พอคะจิตตั้งมั่นมีสมาธิก็รู้จิตไม่ตั้งมั่นก็รู้แค่นั้นแหละจิตมีราคะก็รู้ไม่มีราคะก็รู้มีโทสะก็รู้ไม่มีโทสะก็รู้มีโมหะหลงไปก็รู้ฟุ้งซ่านไปก็รู้นะรู้อย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆแล้วเวลารู้มันจะมีจิตรู้แทรกขั้นมาเป็นระยะไปจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะปุ๊บจิตที่มีโทสะดับเกิดจิตรู้ขึ้นมาอยู่ชั่วขณะเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเองที่หนูเห็นจิตผู้รู้ทรงตัวอยู่ได้30 นาทีนะจะชมว่าเก่งดีไหมจิตผู้รู้มันก็เกิดดับเป็นขณะนะจิตผู้รู้ดวงที่1ดับเกิดจิตผู้รู้ดวงที่2จิตผู้รู้ดวงที่2ดับเกิดจิตผู้รู้ดวงที่3มันไม่ใช่ดวงเดียวกันนะมันเกิดดับนะงั้นไม่มีจิตผู้รู้ที่อยู่30 นาทีแต่จิตผู้รู้เกิดต่อเนื่องกันไปได้หลายวันก็ได้ดีแล้วล่ะที่ภาวนานะตั้งอกตั้งใจทำไปถ้าเรามีจิตผู้รู้แล้วเราได้เครื่องมือสำคัญในการปฏิบัติแล้วจิตที่เป็นผู้รู้คือจิตที่ประกอบด้วยสัมมาสติและสัมมาสมาธิเมื่อเรามีสัมมาสติสัมมาสมาธินะสัมมาญาณะคือการเจริญปัญญาอย่างถูกต้องนะก็จะเกิดขึ้นเราจะเห็นร่างกายไม่ใช่เรา
อะไรที่จิตรู้ไปไม่ใช่เราสักอย่างเดียวต่อไปกระทั่งจิตก็ไม่ใช่เรานะเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเกิดดับไปเรื่อยๆไม่มีเราที่ไหนเลยฝึกไปเรื่อยๆนะดีแล้วล่ะเบอร์สี่เบอร์สี่ในรูปแบบเดินจงกรมนั่งสมาธิประมาณ2 ชั่วโมงนั่งสมาธิมีเคลิ้มเข้าภวังค์บ้างมีจิตตั้งมั่นบ้างบางครั้งรู้สึกมีความบีบคั้นในจิตเหมือนจิตจะระเบิดระหว่างวันหมั่นมีสติระลึกรู้กายรู้ใจมีลมหายใจกับกายเป็นเครื่องอยู่ทุกน้อยลงจากการรู้ทันผัสสะที่มากระทบขอหลวงพ่อเมตตาให้กันบ้านค่ะที่ทำอยู่ดีนะแล้วก็ถูกมากๆเลยตรงที่ว่ารู้ทันผัสสะไม่หลีกเลี่ยงผัสสะหรอกไม่พยายามที่จะไม่กระทบอารมณ์นะแต่กระทบแล้วเกิดความปรุงแต่งอะไรตามมาเรามีสติรู้ทันไปปัญญามันจะเกิดนะไปทำอีกทำดีแล้วล่ะเบอร์ห้าเบอร์ห้าสติเกิดบ่อยขึ้นมีช่วงเห็นชัดและช่วงฟุ้งสลับกันไปส่วนใหญ่ระหว่างวันก็ยังหลงมากแต่ก็รู้บ้างบางช่วงเห็นหมุนกลางอกบางช่วงแน่นก็ดูและปล่อยมันไปเห็นตัวตนในความคิดและการกระทำมากขึ้นบางครั้งที่เห็นเหมือนมีฉาบมากระแทกที่กลางอกไป1 ทีเบาๆตามด้วยการสั่นเหมือนกระเพื่อมน้ำไม่แน่ใจว่ายังมีการคิดนำอยู่ไหมคะไม่ได้คิดนำหรอกเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นยังไงก็รู้ไปนะไม่ต้องสงสัยเยอะว่านี่อะไรนี่ถูกนี่ผิดเลยนะต้องเสียเวลามีสภาวะอะไรให้ดูก็รู้ไปดีที่ฝึกอยู่สังเกตอย่างไหมหลวงพ่อตรวจกันบ้านแล้วบอกว่าดีทุกคนเลยแต่ดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะมันไม่เท่ากันด้วยนะมันดีเฉพาะตัวเรื่องดีตามชั้นตามภูมิแต่ถ้าขี้เกียจภาวนาเนี่ยไม่ดีเนี่ยถ้าคนไหนตั้งใจภาวนาผิดถูกอะไรไม่เป็นไรนะล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ยังพยายามต่อสู้พยายามเรียนรู้ดีทั้งนั้นแหละอย่างเบอร์ห้าตอนนี้จิตออกนอกรู้ไหมจิตไหลไปข้างนอกเนี่ยที่หลวงพ่อว่าดีใช่ไหมแต่อย่างนี้เราเห็นนะจิตไปข้างนอกเราเห็นได้ดีแล้วก็ไม่ใช่ห้ามว่าห้ามออกนอกไม่ได้ห้ามนะจิตไหลไปแล้วรู้ไหลไปแล้วรู้เบอร์หกนี่พยายามนั่งสมาธิมาตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่ทันเทศเลยเบอร์6ในรูปแบบเดินจงกรมก่อนนอนวันละ1 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันเห็นจิตตัวรู้กับตัวหลงวันไหนที่รู้ตัวได้น้อยก็จะหลงนานๆหรือมีอะไรมากระทบแรงๆก็จะท่องบทสวดมนต์หลวงปู่ขาวหรือท่องพุทโธเป็นคนรักสวยรักงามแต่ดูกายไม่ได้จะเพ่งมากขอหลวงปู่แนะนำการปฏิบัติค่ะวันนี้หลวงพ่อพูดเรื่องดูกายเยอะเลยนะไปทำเอานะไม่ใช่เรื่องนั่งคิดนั่งเพ่งเลยแต่รู้อย่างที่มันเป็นนะหายใจออกแล้วมันทุกข์ไหมหายใจเข้าแล้วมันทุกข์ไหมนั่งนานมันทุกข์ไหมยืนนานมันทุกข์ไหมนะดูความทุกข์มันตามอยู่ในร่างกายเราเรื่อยๆไม่ใช่คิดเอาแล้วก็ไม่ได้ไปเพ่งรู้ได้ใจปกตินั่นแหละนะที่หลวงพ่อสอนวันนี้แหละเอาไปทำเอาเบอร์7ปฏิบัติในรูปแบบทุกวันสวดมนต์นั่งสมาธิประมาณวันละ1 ชั่วโมงหายใจเข้าออกกายเคลื่อนไหวใจรับรู้จิตยังไม่ตั้งมั่นจิตยังไม่เป็นกลางพยายามรักษาศีล 5แต่ใจยังมีคิดไม่ดีเจ็บป่วยแต่เด็กแต่ไม่ขยาดกับความทุกข์เพราะยังเป็นตุ่มรั่วคิดว่าทำสมาธิผิดหรืออาจจะทำไม่พอขอหลวงปู่ชี้แนะค่ะสมาธิที่พวกเรานึกนะคือสงบ
เราไม่ได้เน้นที่ความสงบอะเราเน้นที่ความรู้สึกตัวนะอย่างตอนนี้ใจเราล่องลอยไปรู้สึกไหมคอยนึกถึงร่างกายบ่อยๆนะร่างกายเป็นรังของโรคเป็นที่ตั้งของโรคต่างๆร่างกายไม่สวยไม่งามนะมีความสกปรกซ่อนอยู่ภายในร่างกายมีแต่ความทุกข์ดูลงไปเรื่อยๆนะแต่ดูด้วยใจที่เป็นกลางไว้แล้วเราก็จะพัฒนาได้เพราะใจมันยอมรับความจริงร่างกายนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์แม้แต่โลกข้างนอกก็ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์แล้วใจมันเป็นกลางต่อความสุขต่อความทุกข์ความสุขความทุกข์ทั้งหลายมันก็กระเทือนเข้ามาไม่ถึงใจเรานะจิตตรงนี้กับตะเกียต่างกันแล้วรู้สึกไหมพื้นของเรานะมันยังมีโทสะเยอะไงมีความไม่สบายใจอะไรเงี้ยแทรกอยู่เรื่อยๆนะอันนั้นเป็นพื้นจิตของเราไม่ต้องแก่ให้เราเรียนรู้ลงไปนะร่างกายนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์โลกนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ดูอย่างนี้เรื่อยๆแต่ดูด้วยใจที่เป็นกลางนะอย่าไปเกลียดมันถ้าเกลียดมันเมื่อไหร่ให้รู้ทันว่าเกลียดเลยถ้าเกลียดแล้วรู้ว่าเกลียดนั้นใจก็เป็นกลางแล้วก็เรียนรู้ทุกข์ไปร่างกายนี้มีแต่ทุกข์โลกนี้มีแต่ทุกข์ทำไปเรื่อยๆเบอร์ 8เบอร์ 8เมื่อได้ปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่มีสติรู้กายรู้ใจและมองโลกตามความเป็นจริงปล่อยวางในเรื่องต่างๆและลดความเป็นอัตตาในตัวเองได้มากขึ้นแต่ช่วงหลังมีกิเลสพวกโลภะและโมหะเพิ่มขึ้นมากผิดปกติขอคำแนะนำจากหลวงปู่ครับเมื่อก่อนมันก็มีนะเพียงแต่เราไม่เห็นเดี๋ยวนี้เราเก่งขึ้นเวลากิเลสมาเราเห็นแล้วอะไรรู้สึกมันมาเยอะอย่างเมื่อก่อนมีโทสะอย่างนี้เราไม่รู้เดี๋ยวนี้รู้นะถือว่าเก่งขึ้นนะเราเห็นกิเลสได้ถี่ขึ้นเมื่อเช้าหลวงพ่อยังสอนผู้ช่วยสอนคนหนึ่งเลยเห็นกิเลสได้ก็ดีนะถ้าภาวนาแล้วไม่เห็นกิเลสเนี่ยน่ากลัวมากเลยมองภาวนาแล้วโอ้โลกนี้มีแต่ความว่างมีแต่ความสงบเลยโอ้ตายเลยสอนยากอะไรอย่างนั้นเห็นกิเลสนะดีแล้วล่ะกิเลสเกิดก็รู้กิเลสดับไปก็รู้นะไม่ว่าตัวไหนก็ตามสังเกตมันไปเรื่อยๆอย่าเข้าไปแทรกแซงมันเท่านั้นแหละพอไหวไหมเบอร์ 8อย่างเงี้ยนะกิเลสอะไรมาก็แค่รู้เท่านั้นอย่าไปแทรกแซงอย่าไปวุ่นวายกับมันว่าทำไมเกิดอีกแล้วทำไมเกิดบ่อยนักอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะเลิกเกิดกิเลสเนี้ยไอ้นั่นเราวุ่นวายแล้วรู้ไปรู้ซื่อๆรู้ไปธรรมดาธรรมดาเลยเห็นกิเลสมาแล้วกิเลสก็ไปทุกอย่างมาแล้วก็ไปสบายๆดูไปนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะอาทิตย์นี้ทำไมแรงเยอะนักก็ไม่รู้ รู้สึกเทศดุดูไหมดูเหรอบางคนบอกแม่เทศวันนี้นุ่มนวลอีกคนหนึ่งบอกดุเห็นไหมดีกรีของความดุไม่มีจริงเห็นไหมหรือเหมือนดีกรีของความอร่อยร้านอาหารใช่ไหมคนชอบไปรีวิวเว้ยร้านนี้หวานเกินไปอีกคนไปรีวิวร้านนี้หวานชื่นใจนะตกลงมันอร่อยหรือเปล่าอร่อยไม่มีสภาวะนะไม่มีสภาวะแล้วแต่ความชอบนะอย่างโลภโกรธหลงนี่มีสภาวะความโลภก็มีอาการของมันความโกรธมีอาการของมันคนไทยโกรธคนจีนโกรธหรือหมาโกรธนะมันก็สภาวะอย่างเดียวกันคือทำลายล้างผลักอารมณ์ให้ออกไปไกลๆนะเห็นไหมอย่างนี้เรียกว่ามันมีสภาวะแต่อย่างอร่อยร้านนี้ดีที่สุดอย่างนี้นี่มโนเอาทั้งนั้นอร่อยสำหรับเราอาจจะไม่อร่อยสำหรับคนอื่นนะใช่ไหมแยกให้ออกนะระหว่าง
สิ่งที่มีสภาวะธรรมมีความจริงกับสิ่งที่เราคิดขึ้นเองเรียกว่าบัญญัติสวยผู้หญิงคนนี้สวยอย่างไรวัดได้ไหมสวยนางงามเขาประกวดเขาก็วัดให้คะแนนได้ใช่ไหมจริงหรือเปล่าก็ปีนี้นิยมผิวดำอ่ะผิวดำก็ได้คะแนนสิปีนี้อยากได้ผิวสีแทนใช่ไหมสีแทนก็ได้คะแนนเยอะใช่ไหมมันไม่แน่นอนนะเพราะงั้นไอ้สวยเนี่ยไม่มีสภาวะรองรับนะจิตไปคิดทราบไหมทราบจริงอ่ะ ทราบตอนหลวงพ่อบอก ไม่ต้องรอให้หลวงพ่อบอกนะว่าเฮ้ยหลงไปคิดแล้วทรงเตือนตนด้วยตนเองนะไม่มีใครมาเตือนเราได้ตลอดงั้นหลงแล้วก็หลงไปแล้วรู้ทันตัวเองไปวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะทีนี้เทศดูเดือดไป3 รอบแล้ว